สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่นะครับที่เข้าโชว์ดาวเส้นทางสู่เทพนะครับก็จะเป็นตัวโชว์ตรงนี้เลยนะครับจะมีชื่อว่าโชโยเวนะครับอันนี้ก็เป็นชื่ออังกฤษนะที่ผมตั้งนะครับมาในส่วนสกิลเลยนะครับชิลเบรชิลแบสนะครับโชว์ดาวเมื่อเรากดใช้สกิลนะครับมันจะทำการเด้งมอนรอบตัวออกห่างจากตัวเรานะครับทำให้ลอยขึ้น เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับตัวมอนลอยขึ้นถ้าเกิดกรณีเป็นบอสนะครับบอสจะไม่สตันนะครับแต่ว่าจะเป็นการลดดาเมจนะครับเมื่อเรากดสกิลแล้วบอสโจมตีมาเนี่ยจะลดดาเมจ70%อีกครั้งนะครับจะทำการรีเกาะเมื่อกดโดนศัตรูนะครับสามารถกดตอนโดนตีได้ด้วยตอนโดนบอสทำให้ลอยนะครับอะไรประมาณนี้นะต่อมานะครับเป็นอันตินะครับจัตติแคร์การ์ดโชว์ดาวตัวละครตัวนี้ผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่หยิบมากๆเลยนะเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูนะเมื่อเรากดอันตินะครับตัวละครจะทำการมีโล่นะครับเป็นโล่บล็อกดาเมจนะอีกทั้งเมื่อกดอันติจะได้รับโล่เพิ่มอีก70%นะครับแล้วทีนี้โล่เยอะมันดียังไงนะเมื่อตัวละครเราโดนดาเมจนะครับจะทำการเอาโล่มาตั้งการ์ดนะโดยจะเสียเกราะไป 2,000 หน่วยนะครับเดี๋ยวมาดูการคำนวณเกราะกันก่อนนะผมอัพตัวละครที่เลเวล21นะครับตอนเปิดอันติอ่าสมมติว่าตีกลมๆนะครับเกราะ 3,000นะกดอันติเด้งไป 30%และตอนตัวละครเวล21นะครับเมื่อเรากดอันติเราจะได้ประสิทธิภาพของอันติอีก 30%ก็คือ70บวก30เป็น 100%นะครับผมจะมีเกราะเด้งมาเพิ่มอีก 100%นะครับก็จะเป็นเกราะ 6,000 หน่วยนะแล้วตอนผมโดนดาเมจผมจะสามารถบล็อกดาเมจได้ทั้งหมด 3 ครั้งพอหมดจาก3 ครั้งนั้นไปก็คือเกราะผมหมดตัวแล้วอันติก็จะไม่สามารถการ์ดได้อีกแล้วนะครับอีกครั้งนะครับเราสามารถกดตัว V นะครับตัวแปลงร่างเนี่ยกดอันติเนี่ยจะปาโล่ไปหาบอสได้นะครับโดยจะเป็นการสตันนะถ้าเกิดบอสไม่ได้ออกท่าอะไรจะเป็นการสตันนะส่วนมอนนะครับก็เป็นการสตันเหมือนกันแต่มอนนะครับจะการันตียกได้เลยสตันเลยยกได้เลยยังไม่หมดนะครับทุกเกาะส่งสุดผมมีเกาะอยู่ 6,000 หน่วยใช่ไหมทุกเกาะ 1,000 นะครับจะเพิ่มถ้าปาโล่ให้ผม 3%ผมมี 6,000 ก็ได้18%นะครับผมจะโยนโล่ได้แรงขึ้น 18%ผมไม่แน่ใจนะครับไอ้ข้างล่างเมื่อกดอันติอยู่นะครับมันจะทำการรีเฟซเอ่อรีเฟซเอ่อระยะเวลานี่ผมไม่แน่ใจนะมันคือยังไงนะน่าจะประมาณถ้าเกิดโดนดาเมจรัวๆนะครับมันจะมีหลอดการ์ดอยู่ถ้าเกิดโดนครั้งใหม่มันก็จะรีเฟซอันเก่านะก็จะทำให้การ์ดอันใหม่น่าจะประมาณนี้นะแต่ที่ดีที่สุดนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือสเตตัสอันล่างสุดเลยนะเมื่อตัวละครโชย่อนะครับจะอยู่ในอันติหรือไม่อยู่ในอันติก็ตามนะเมื่อเราทำการแพรี่หรือดีฟิวนะครับจะทำการเด้งเกราะมานะครับเด้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะแต่เหมือนตัวเกมนะครับจะไม่ได้บอกว่าเด้งมาเท่าไหร่นะก็สำหรับสกิลก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูในเทรนนิ่งกันเลยแนะนำนะครับทุกตัวละครน่ะมันจะเริ่มเก่งที่ตอนเลเวล21นะเลเวล25ก็จะทำให้ตัวละครตีแรงขึ้นนะครับแต่จุดหลักๆมันจะอยู่ที่เลเวล21มาดูในส่วนของการตีตัวทองนะครับให้เราชาร์จข้างไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ทำการด้วยคลิกซ้ายนะครับตอนจบแอนิเมชันชาร์จฟ้าเสร็จแล้วให้เราทำการคลิกซ้ายนี่จะเป็นการเอาดาบไปปาดนะครับอันนี้คือวิธีการตีตัวทองต่อมา
Defuse ตีตัวทองอ่ะในส่วนของ Defuse สำหรับตัวละครโชโยนะครับ มันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือ Defuse แบบธรรมดาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้บอสตีนะนี่ก็คือกดปล่อยเมาส์นะตัวละครตัวนี้มีความพิเศษนะ ปล่อยเมาส์จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นดีฟิวรูปแบบคอมโบนะครับ ตั้งรอนะเราก็จะกดท่าตีให้เอง แต่ว่ามีอีกเมคานิกหนึ่งครับ คือการที่เรากดท่าดีฟิวค้างไว้ตัวละครจะทำการเอาดาบมาไว้ที่แขนนะครับอันนี้จะเหมือนกับการใช้อันติเลย จะเป็นการเอาโล่บังนะ ไม่ว่าเราจะโดนตีจากข้างหลังข้างหน้า ก็สามารถบล็อกได้นะ บล็อกได้100%เลยนี่นะครับอันนี้ต้องตั้งรอหน่อยนะ นี่นะครับจะเป็นโล่นะ นี่ ถ้าเกิดมอนตีรวมมาล่ะอันนี้คือข้อดีมากเลยนะ มันดีเลย์ได้นานนะครับ หมายถึงระยะเวลาในการตั้งคือกดได้สักพักเลยดีฟิวที่โกงกว่าตัวอื่นนะนี่เห็นไหมถ้าเกิดผมตั้งเรื่อยๆนะครับเราบอสตีมาเรื่อยๆผมก็สามารถกะได้เรื่อยๆเลยนะจนกว่าหลอดจะหมดนะครับนี่คือความพิเศษสำหรับตัวละครตัวนี้นะแล้วกดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้จะเป็นการตีตัวทองสวดไปนะครับแล้วก็จะมีเหมือนผ่านมิติอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ก็เป็นตัวละครนะครับเดี๋ยวผมลองโดนดาเมจดูนะอันนี้จะเป็นพาสซีฟของอันตินะครับ ขอเลือกเป็นอย่างนี้ละกันเพราะว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ของอันตินะผมให้ตัวเลือดผมเยอะๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะตั้งท่าดีฟิวค้างไว้นะครับแล้วดูเกาะผมรีนะตรงซ้ายล่างนะนี่ผมไม่ได้เปิดอันตินะเห็นไหมครับมันรีเยอะมากเลยนะหรือจะไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับไม่ต้องตั้งค้างไว้แค่กดดีฟิวให้ติดมันก็ทำการรีเกราะของเรามานะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะแนะนำผู้เล่นใหม่เหมือนกันพาสซีฟของตัวละครตัวนี้โกงมากต่อมาเดี๋ยวมากดอันติให้ดูกันเดี๋ยวขอลดเกราะก่อน F นะครับนี่จะเป็นการที่จะเป็น F ออกนะก็คือสามารถกดตอนโดนตีได้ถ้าเกิดกดไม่โดนมอนนะก็จะไม่ฟื้นเกาะนะกดโดนมอนก็จะฟื้นเกาะนะครับตามนี้เลยฟื้นพอๆกับการดีฟิวเลยถ้าเกิดเป็นมอนเล็กนะครับมันก็จะทำให้กระเด็นนะลอยไปเลยสามารถกระโดด F ได้เหมือนกันนี่มอนไม่ตีผมนะเอาเป็นว่ามันสามารถกดตอนโดนตีได้เอาเป็นบอสแล้วกันนี่เห็นไหมต่อมาอันตินะครับสังเกตที่เกราะผมดีๆนะเดี๋ยวปั๊มก่อนเมื่อกดอันติเกราะจะเด้งขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตรงกลางหน้าจอนะครับสัญลักษณ์นี้ก็คือการที่เราสามารถบล็อกดาเมจได้ตรงกลางนะที่จะเป็นเลข3นะครับเราจะบล็อกได้3ครั้งส่วนสัญลักษณ์เลขตรงอันตินะครับคือจำนวนโล่ที่เราสามารถปาได้ไม่งงนะขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะก็จะไม่เน้นการ์ดนะครับถ้าเป็นไปได้นะเพราะว่าเราเอาโล่เรามาปาเป็นดาเมจดีกว่าซึ่งถ้าเกิดใช้กับเซตสายฟ้านะครับแน่นอนมันแพรี่ได้ก่อนครับก็ตัวละครนี้ตัวนี้ก็จะอวยไปทางเซตสายฟ้านะครับเนี่ยผมสามารถปาได้เรื่อยๆเลยเนี่ยใครที่อยากปารัวๆนะครับตอนที่กดปาไปแล้วให้เรากระโดดแล้วกด V ใหม่อีกรอบหนึ่ง
เนี่ยแอนิเมชันมันก็จะไวนะครับถ้าเกิดเราโดนดาเมจนะเราก็สามารถดีฟิวตอนอันติได้เกาะเหมือนกันนะถ้าเกิดโดนดาเมจเนี่ยก็มันจะลดเกาะเราไปทีละ 2,000 นะครับ 2,000ตอนที่โดนนะครับ ตอนที่โดนดาเมจเราสามารถดอทเพื่อปาโลได้นะ แต่ว่าต้องตอนที่มีกล่องเยอะๆนะ ก็หมดแล้วนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเซตที่จะเล่นกันดีกว่าเซตที่ผมจะแนะนำให้เล่นนะครับ จะเป็นเซต Thunder Scorching นะครับสายฟ้าลุกโชนแต่ว่าเป็นในรูปแบบแพทเก่านะ ก็ใช้ Thunder Proof นะจะมีเป็น7 Incineration Thunder Counter Darko Strike Element Surge ของพิษเพื่อเพิ่มดาเมจนะ อันนี้ให้ 20% เลยเยอะมาก Thunder Proof เอามาเล่นเกรดสายฟ้า Thunder Proof เอามากันโดนสตันนะ ส่วน Potential นะครับจะลากเป็นแบบนี้นะ โดยถ้าเกิดใครไม่ชอบตีตัวทองบ่อยๆนะครับ ให้ลากมาไว้อันนี้นะครับ เมื่อใช้สกิลจะได้ Attack เพิ่ม 10% ที่ผมลากอันนี้เพราะว่าเผื่อบางกรณีนะครับผมได้ตีตัวทองPotential อันใหม่มันจะบัฟเพิ่มดาเมจต่อบอสให้ผม 12% 10 วินะจะใช้เป็นรูปแบบนี้นะ ผมจะเอาไปเล่นด่านไหนดีนะที่ผมเอาเป็นดันเจียนแล้วกันจะได้เจอบอสเยอะๆนะ เล่นตัวละครตัวนี้มันจะเป็นตัวละครที่ตายยากมากเลย ปกติเราจะตั้งดีฟิวที่แบบสมมติว่าผมไม่รู้จังหวะบอสนะ ผมก็ได้แค่ตั้งดีฟิวมั่วๆแล้วเกิดมันหมดระยะเวลาในการดีฟิวผมก็จะโดนดาเมจแต่ว่าตัวนี้สามารถตั้งรอได้ ตั้งรอเป็นท่าเอาโล่มากาดนะครับเนี่ยแค่กดค้างเอง ระยะเวลาในการตั้งกาดนะครับมันนานมากเลยนะ ก็คือตั้งรอได้เลยแบบไม่รู้ท่าตั้งรอไว้ก่อนเลย I'm arresting the summoner. No one is above the law. ใช้เป็นรูปแบบเก่านะครับ ก็คือแฮร์รี่สายฟ้าเส้นแรกแดดตีแล้วก็รอรับเส้นที่3นะ การทำแบบนี้เราจะได้เอาสายฟ้าลูกโชนแปะ2 รอบ อีกครั้งถ้าเกิดเราเล่นกับตัวละครตัวนี้ ในระหว่างที่เราแพรรี่2 ครั้งนะ เราจะได้กรอกมาเล่นด้วยนะ จะทำให้เราปาอาติได้เรื่อยๆเลย Justice has been served. บอสแรกๆมันก็จะนิ่มๆหน่อยนะ นี่ตั้งการนะครับ แล้วก็ตีเลย I เอา am เอฟมาเพิ่มเกรดอติสายฟ้าก็ได้นะ gotcha. อันติมาแล้วนะครับ There's just ตอนที่ปาโลไปเกรดสายฟ้าเราก็แทบจะเต็มเลย บอสหมดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเคลียร์แคมป์ก่อน the hour of justice has come. Their judgment has come. ถ้าเกิดบอสออกแอนิเมชันอยู่เราจะไม่สามารถสตันได้นะ ถ้าเกิดจากสตันจริงๆต้องเป็นตอนที่บอสนิ่งๆจริงๆ
แต่ซึ่งจังหวะนั้นมันหายาก มันจะได้จังหวะที่บอสยืนนิ่งจากการที่เราแพรี่บอสนะบอสจะนิ่งเลย สามารถสตันได้กด F นะครับปืนเกาะ Justice has been served. Gotcha. Justice has been served. Justice has been served. The hour of justice has สำหรับตัวละครตัวนี้นะลืมบอกว่าไม่มีท่าออโรรานะครับไอ้ท่าเอาดาบปักไปเหมือนไคลินน่ะแต่ว่าจะเป็นท่าตีครั้งที่3ของคลิกขวานะครับ จะเป็นการเอาดาบปาไปอย่างเงี้ยเกียรเป็นชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละแต่มันโดนยากนะมันต้องเอาฮิตท้ายให้โดน their judgment has come. Gotcha. เอาน้ำชนไม่โดนนะตอนมีอันติมันก็จะเก่งนะครับ มันปาได้รัวๆเลยอะ Gotcha. The hour of justice has come. Their judgment has come. ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่นะ จะสังเกตว่าตอนที่มีอันตินะครับ มันโหดเลยและเอฟนะ สามารถเอามาเล่นเกตพวกธาตุได้ แล้วก็มันจะมีอีกเซตหนึ่งนะเดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดูแล้วกัน เซตเนี้ยมันจะแรงไม่เท่ากับเซตที่ผมรีวิวไปนะ จะเป็นเซตน้ำแข็งนะครับ potential จะใส่เป็นแบบนี้เลยนะ อันกลางนะครับ อันกลาง ก็คือจะเน้นสะสมธาตุนะ ผมจะใส่เป็น Frozen Blast Depth Blast Successive Ice Blast Arcane Star Toss เมื่อใช้สกิลหรืออันตินะทั้งสองอย่างเลย จะมีสายฟ้ามาผ่าหัวบอสนะเป็นต่อมาเป็น Element Surge น้ำแข็งเอามาเพิ่มสะสมธาตุ Shield Spike เมื่อกด F จะมีหนังน้ำแข็งพุดออกมาที่พื้นนะ อันนี้เดี๋ยวไปเล่นด่านบอสใหม่แล้วกัน ก็ตอนนี้ก็มีคนอยากให้ผมทำวอร์ด้านะครับ น่าจัดไปเดี๋ยวคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปจัดให้ จริงๆเรื่องเซตผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเซตตอนเนี้ยตัวละครไหนมันน่าเล่นเพราะว่ามีคัดลอกเซตสำหรับผู้เล่นที่เอาไปติดท็อปนะ แต่ว่าคัดลอกมาก็ได้เจดมาครับ แต่ว่าอาจจะไม่รู้เทคนิคการเล่นก็เดี๋ยวผมมาสอนอีกทีหนึ่งเจดมีให้ดูได้แต่ทริคไม่มีให้ดูนะครับหมายถึงทางลีดเดอร์นะในบอร์ดเซตเนี้ยผมบอกว่ามันเล่นง่ายมากอะเซตเนี้ย ก็คือกด F ปุ๊บท่าจะติดเลย I'm arresting this criminal.
แล้วก็รอคูลดาวน์ธาตุนะ ตอนไอ้รูปน้ำแข็งหลังเลือดบอสอะเนี่ยแล้วก็กด F เงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อันติอ่ะเมื่อกี้โดนบอสขัดนะเอฟหายไปเลย ก็ต้องมาเก็บใหม่บอสตีผมรัวจัด ผมก็จะบล็อกดาเมจนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวรอเฟส2เดี๋ยวเปิดอันติให้ดูอ่ะอันติมานะเปิดอันติไปเลยปาโลไปครับ แล้วตอนปาโลหลอดเกาะเรามันจะลดนะ แน่นอนต้องลดอยู่แล้ว แล้วก็ให้เรากด F ไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจคูลดาวน์ธาตุเลยนะ กด F ไปเลย แล้วเราก็ปาโล่เพื่อสะสมธาตุแทนนะ งงไหมงงไหม จะใช้เป็นแบบนี้แทน อันตีหมดแล้วอ่ะ ก็คือให้เรานะครับ ปาโล่เป็นการสะสมธาตุแทนที่จะเป็นกด F นะ ตอนที่มีอันติจะแตกต่างกัน ผมว่าเซตนี้มันก็ง่ายนะครับ แต่ว่ามันจะดูไม่แรงไงมันไม่แรงนะเซตเนี้ยแต่ได้เล่นง่ายนะกด FT การันตีท่าติดเลยเนี่ยคือผมไม่ต้องตีอะผมแค่ต่อคูลดาวน์ท่าเสร็จแล้วกด F แต่ตีในเซตเนี้ยมันจะช้ามากๆเลยเนี่ยสำหรับสายชิวนะแนะนำเซตเนี้ยถ้าเกิดอยากไปแรงไปเซตแรกโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว ขอกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครอยากให้ผมเล่นตัวละครอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอาเซตมาสอนเล่นนะ